ตะยานวะว้าวเราจะข้ามสะพานครับผมแต่เขาก็ต้องเอาเรือบ้างไม่ต้องบนเราต้องนั่งแล้วใช่ไหมแล้วครับพี่น้องเบยต้นหูฟ้าสวยมากเหมือนมันไม่ลึกเลยนะเนี่ยไม่ได้ดิเนี่ย มาพี่น้องระวังอันนี้ไปด้วยนะนั่นไม้พายไปด้วยนะ ไปยังเอาหน่วยซิววางนิดนึงดิไม่ได้ตัวลอยน้ำไม่เป็นไม่เอาไม่ลง ลงวะเอาเรือไหนวะไม่โอ้ลงไหมไม่ลงนะ